สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับ Minecraft นะคะทีนี้นะคะเราจะมาดู Minecraft กันนะคะสนุกมากเลยค่ะหนึ่งโยกไปก็โยกไปอะดึโอเคเราปรับแบบไม่มีปีศาจนะวันนี้นะคะเราจะมาดูแมปอะไรจะน้องจ๋าอันนี้นะคะแขกรับเชิญนะคะ ชื่อว่าน้องมิกนะคะยังยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบโอ้ไม่หายไปไหน เราไปฝั่งนี้ก่อนแล้วตีมาขอขุดก่อนจะขุดทำแป้อะไรเราเดินมามิกเดินมาตามมาเลยอันนี้นะคะเราจะมาดูแมปแอร์เพลนนะคะมานี่ในนี้มีของเล่นด้วยกันได้ด้วยหรอได้อุ้ยเนี่ยเอาของไปชิ้นเดียวพอทำให้เมื่อวาน ไม่ใช่สักหน่อยใช่อีคิวเปิดขึ้นมาไปชนกับเจ๊จะมาเถียงเอกมาเห็นเอาธนูไปหาไปชนกับเจ๊ไหนวะเอาธนูไปจากไหนในกล่องอีคิวก็คือเล่นเป็นชั่วโมงเล่นเนี่ยเล่นเกมชนกันเอ็มมี่ก็อิจฉาเอามาไม่ต้องสนใจนะคะแป๊บหนึ่งก็เอามาเห็นเขาเล่นแล้วไม่ใจจะขาดมิกมาเร็วรีบลงโอเคเย้เอามาก็ส่งให้มาเร็วไปไหนไม่ใช่ผิดต้องบินนะครับบินนี่แค่เหยียบปรับเป็นหมดอื่นนะจ๊ะพี่ผมยังไม่ได้ด่าแบบไปตามมานี่ไอตีใครให้ไปทางนั้นเราต้องไปอีกฝั่งนึงเสร็จแล้วปิดประตูด้วยนะมิกจับหนอนยัดปากว่าเจอหนอนตัวหนึ่งแล้วไม่ต้องสนใจนะคะคุณบ้าพูดเลยโอเคลมแรงมิกด้วยดิมีหนอนเนี่ยลมแรงพัดเข้ามาทางก็อันนั้นรู้ได้อยู่ข้างล่างใช่เสร็จแล้วก็ตามเจ้มานะโอ้ยมิกจะเป็นนักบินหรือแอร์โฮสเตสจ้าตามลงมาท่านผู้โดยสารค่ะมิกเป็นท่านผู้โดยสารแล้วกันนะนั่งตรงเก้าอี้โอเคปะกระโดดลงมาข้างล่างมีน้ำพี่รอว่าด้วยขึ้นเลยไหมไม่ใช่นั่งตรงนี้ก่อนไอตีเดี๋ยวถือดาบไดมอนด์นะดาบไดมอนด์นั่งลงไปดีๆยังไม่ได้ให้ไปไหน1 2 3สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารค่ะวันนี้นะคะเราจะถือหมูขึ้นมาทำไมคะวันนี้นะคะเล่นสิวันนี้นะคะเราจะพาท่านมานะคะตามมาได้เลยค่ะมาเร็วค่ะระวังนะคะตอนเดินลงเดี๋ยวตกหัวใจลดเดือนนึงเลยอุ๊ยอะไรเดี๋ยวเชิญนั่งรถคันนี้นะคะนั่งรถคันนี้นะคะเดี๋ยวคันนี้จะไปส่งนะคะมานี่แล้วค่ะเฮ้ยจะบินไปไหนตีเร็วครับยานขึ้นเครื่องบินค่ะยานบ้านป้ายกันสิคะนี่ค่ะจะเป็นเครื่องบินนะคะที่ได้โหลดมานะคะแป๊บนึงค่ะติดนี่นะคะก็จะเป็นเครื่องบินนะคะที่ได้โหลดมาแป๊บนึงนะคะเราจะพูดนะคะอยู่ไหนรอกินข้าวเย็นนี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ขึ้นมาบนเครื่องบินอันเป็นที่เรียบร้อยนะคะเมื่อเราจะขึ้นมาทำแป้อะไรก็ไม่รู้รักก่อนเพื่อนรักไม่ตายเว้ยเดี๋ยวเรานะคะขึ้นเครื่องบินกันเถอะไม่รู้นะคะโหลดแมปนี้มาเล่นเราเล่นเฉยๆไม่ได้เล่นก่อนด้วยนะเขาบอกนี่ขึ้นมาอยู่ไหนผู้โดยสารค่ะขึ้นมาเด้นบนค่ะไอใจร้ายแกไม่พาข้าขึ้นแกอยู่ไหนเดี๋ยวตาข้างล่างอีกมานี่ตามมาเห็นไหมเห็นเจ๊เปล่าไม่เห็นอุ้ยเก็บเห็นยังไม่เห็นอยู่ไหน
ฉันอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ย อ้าวเข้ามา ก็มาตรงไหนอะ นี่เห็นไหมนี่มานี่ เจอละที่ หั เข้าน หน้ามาหันหน้ามา อ ไม่ใช่ตรงนั้น ไม่มีที่เข้าแล้วละโว้ย มานี่มิก ไอ้บ้า มิกอยู่นี่ เจอแล้ว เจอยู่นี่ เจอแล้ว มานี่ตามเจมา ค่อนประเท จี ศ วิ่งโอ้ย ล้านกว่าล้านเจ็ด ขึ้นบันไดซะไอ้น้อไอ้มิกตายตกจากที่สูงทำไมเอาดาบมาเยอะขนาดนี้ ขอนแก่นไม่รับ ไอ้มิก ทำไม ทำไมเอาดาบมาเยอะขนาดนี้ ไม่จูไหน มีแค่ไม่กี่คน ไม่รู้แล้วรู้อย่างเดียวว่ามิกตายอ่ะ ขอนแก่นอ่ะ เจ๊ตายก่อนได้ปะ ไม่ได้ มีแค่แบบ ไม่รักแล้วโอ้ย ก็ได้ตายนะ เขาตายบนเครื่องบินนี่แหละ มีคนมานนอกไม่ได้เลย รักก่อย มันมีบัตรผีอยู่ เปิด ว้าฮ่า เจอมิก ขอ เลย ฉันครบ ตามมาไอ้น้อง วันนี้ โอ้ย คนก็ ไม่ทัน ไปเลือกไอ้เทียบไปเลือกไปเลือก ไอ้ขนาดยังไม่ได้วิ่ง ไปต่ำ อย่าขี้กอง เอ๊ะ ไม่เจอแต่ไม่ได้รู้นะวันมาเนี่ย ถอย ไม่ขอเดินถอยหลัง เชิญไอ้น้อง นี่ตามมา เร็วๆจะขึ้นเครื่องบินแล้ว เครื่องบินจะออกแล้วทุกค ปลาน ยปีหน้าเลือกตั้งเชื่อมันหรอก เครื่องบินจะออกแล้วทุกคน เร็วๆมันจะเครื่องบินเราจะออกตอนมืดนะมิกเร็วๆสิ โยย อันนี้ยังเช้าอยู่ โอ้โห อยู่ไหนเจ๊ นี่อยู่นี่ที่มิกไปตายตอนนั้นอะ ไอ้ตรงที่มิกไปตายอ่ะ แล้วตามเจมาอย่าลงนะ อย่าลงตรงนั้นนะ อืมไม่ลงหรอก ตามเจ้มา ไม่ได้เอาดาบเดมอนมา ดับเพลิงจ้ะ เจ๊เก็บไว้ให้หรือเปล่า ไม่เอาอะไรเลย คนเขาคุยเขี่ยมาให้มันมีกลิ่นมันก็ยังดับกลิ่นไปเสร็จเรียบร้อยไม่ให้เน่า มิกตายอีกแล้วเหรอ เออว่ะตายอีกแล้วอะ ยิ่งรักเรื่อง เฮ้ย เห็นยัง มิกไป เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ มิกไปถูกมิกไปถู เห็ ก นรอค่ะ ไปถูกแล้วไปถูกแล้วไปถูกแล้ว นี่ค่ะก็แล้วก็ข้างบนนะคะ นี่เป็นสิ่งของข้างบนนะคะ จะไม่มีของอะไรมากนะคะ จะมีแค่นี้นะคะ และข้างในมันเอาไว้ทำอะไร นี่มีสิทธิ์ท่วมหัวบางคนฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย โอ้ no ค่ะตัวใจเยอะอยู่หรอโอเค เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะคะอุ๊ยเก็บบัตรตัวเองมันรักษาแผลใจให้ เจ๊อยู่ไหน กระซิกออกมาแล้ว แป๊บนะพี่นะ ฉันจะขึ้นรถแล้ว โอเคค่ะ รอ5 นาทีผู้โดยสารทุกท่านค่ะกรุณารีบขึ้นเครื่องบินนะคะเครื่องบินจะออกแล้วค่ะเร็วค่ะเร็วมึงขึ้นเครื่องบินเร็วๆสิไอ้ฟ้าย่า ไอ้ตรงที่มีกระจกใช่ไหม ใช่ขึ้นไป มันไดเป็นกระจกใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันอะ ไหนมีขอไปดูก่อน ผู้โดยสารทุกท่านค่ะรีบนะคะรีบค่ะ เห็นมิกไหม ไอ้ย้อนแคร์ค่ะ เห็นไหม ไม่เห็น โอ้ยไอเว โอเคน อย่าดีมิก มีว่าทำไมหัวข่าวมันโคตรดำเลยวะ ยังไม่ได้ขัดเลย อ่ะมิกเจ้เข้ามาแล้วนะ นี่ตามเต้มานะ มิกเข้าไปสุดเขตแล้ว บนเครื่องบินนะ เจ้ยัง อุ้ย เห็นมี อ ห้อ อง กเครื่องบินอยู่นี่หว่า ออกเครื่องบินลำไหนวะเนี่ย ผู้โดยสารทุกท่านค่ะ ลำไหนเจอแล้ว มันมีอยู่ลำเดียวนั่นแหละ ข้างๆรถใช่ปะ ใช่ เออว่ะจริงด้วยไม่มีอยู่ลำเดียว ผู้โดยสารทุกท่านค่ะรีบหน่อยนะคะโอ้ยทำไมเดินวนอีกแล้วโอ้อันนี้ทางอะไร โอ้ มิกตาย ตายอีกแล้วเดี๋ยวเข้ามา มิกสมมติมิกเข้ามาแล้วเหอะขอร้อง เข้ามาอยู่นี่ sorry เยี่ยมออกมา ไม่ต้องออกแล้วเนี่ย ข่าวปะข่าวอะ จุดโอเค ตอนนี้นะคะถึงสนามบินที่เราต้องการแล้วค่ะ ทุกท่านบินออกมาได้ โหกว่าจะมาทันนะพี่ครับ นี่อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรนะคะ ไอ้บ้า เราก็ขุดเลยค่ะอีกอยู่นานนั้นก็คง โอ้โห กา ดีไม่ตายเว้ย ผู้ชมทุกคนบอกไอ้บ้า3 ตัวนี้แม่งเล่นเฮียอะไรกันวะ
ไอพี่บ้ารอด้วย แล้วก็ขอจบการเพียงแค่นี้นะคะ ในหมวดของหมดแล้ว ตายอีกแล้วเหรอมาเร็วเขารอนี่ ยังไม่ค่ำเลย ไม่ค่ำนอน เร็ แล้ว ๆ นอนได้ยังไม่ค่ำแต่ถ้า ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน แต่ถ้าท้องฟ้ามืดแปลว่า